วัสดีครับชาวช่องเอเลี่ยนทุกท่านคิดถึงพวกเรากันหรือเปล่าวันนี้ครับเรามีเรื่องของสุดยอดวงในตำนานแห่งวงการเพลงร็อกมาเล่าให้ฟังกันเชื่อว่าหลายท่านก็น่าจะรู้จักวงนี้กันเป็นอย่างดีซึ่งวงที่ว่าก็คือวงเยซูนั่นเองครับไม่ว่าจะโซ่ยังไงก็ไปเธอไม่ได้คำว่าโซ่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งโยนแผ่นทิ้งหยิบมันขึ้นมาก่อนครับพี่ดีวงในตำนานนะครับใครๆก็ต้องรู้จักนะครับวงนี้นะครับหนึ่งในตำนานของเมืองไทยเชื่อหรือยังล่ะครับว่าวงเยซูเนี่ยคือวงในตำนานอย่างแท้จริงเพราะขนาดพี่ต้าพาราดอกเนี่ยแกยังเอ่ยถึงเลยเนี่ยแหละคือตำนานเนี่ยแหละคือความคลาสสิกมันเจ๋งสวัสดีคณะกรรมการครับนั่งกันนานเลยเอเลี่ยนภูมิใจนำเสนอวงเยซูถ้าย้อนไปในยุคต้น 2000 ครับหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับคลิปหลุดในตำนานที่มีกลุ่มชายหนุ่มวัยชะกันแห่งวงเยซูเนี่ยกำลังประกวดดนตรีในห้องซ้อมกันอย่างเมามันซึ่งคลิปนี้เนี่ยมันได้กลายเป็นไวรัลยาวนานมากว่า10 ปีเลยทีเดียวครับไวรัลขนาดที่ว่าแม้คลิปจะโดนลบไปแล้วหลายครั้งแต่ยังไงไม่รู้ครับแม่งผุดกลับขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้งแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักวงเยซูนะครับผมจะขอเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังกันครับวงเยซูครับมีสมาชิก5คนประกอบไปด้วยฮอนการโอเต๋อแล้วก็ดุยและด้วยภาพจำของวงเยซูที่ไม่ได้มีเพียงแค่ซาวด์ดนตรีร็อกที่ทำให้ซิลิบัมในสมองต้องลงไปกองอยู่กับพื้นเท่านั้นแต่ด้วยเสียงร้องของซิงอะซองทั้ง2ท่านนี้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าของโคตรดีโดยคลิปนี้ครับมียอดวิวพุ่งทะยานกว่าล้านวิวแถมมียอดแชร์กว่า 20,000 โดยมีเพลงฮิตอย่างวัดใจนั่นเองครับบอกได้เลยว่าทั้งงานเนี่ยไม่มีใครจำวงที่ชนะได้แต่ว่าทุกท่านจำวงนี้กันได้แน่ๆวันเวลาเนิ่นนานผ่านมากว่า20 ปีแล้วครับที่วงนี้ได้หายไปจากวงการเพลงร็อกโดยพวกเขาครับได้ทิ้งคลิปนี้ไว้เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายให้กับปวงมนุษยชาติช่องเอเลี่ยนไม่ขอรอช้าพาทุกท่านไปตามหาจุดกำเนิดของวงเยซูกันครับปัจจุบันพวกเขาเป็นยังไงแล้วอยู่ที่ไหนกันบ้างบางท่านอาจจะคิดว่าวงเยซูเนี่ยน่าจะอยู่ที่เยรูซาเล็มกันใช่ไหมแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่ครับเพราะพวกเขานั้นอยู่ที่กาญจนบุรีกันตั้งหากล่ะผมชื่อโอครับชื่อบุรินอยู่วงเยซูก็เล่นกีตาร์ปัจจุบันก็เล่นอยู่บ้างครับเล่นเป็นงานอดิเรกอาศัยเล่นก็อาทิตย์ละ2 วันประมาณนั้นครับแต่ว่าก็มีงานหลักอย่างอื่นอยู่ค้าขายรถมอเตอร์ไซค์รถบิ๊กไบค์รถฮาร์เลย์อะไรพวกนี้ครับหารายได้ก็ขายไปแค่นั้นมือกองชื่อการครับคนแรกมือกองก่อนละกันชื่อการมือกองในชื่อการตอนนี้ก็ทำธุรกิจอยู่กรุงเทพร้านส่งแก๊สส่วนฮอนนักร้องก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันเป็นวิศวะออกแบบคัสตอมรถมอไซค์ส่วนเต๋อนี่เต๋อก็ทำสวนฝรั่งครับเปิดร้านกาแฟไอ้ดุยนี่ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันแต่มีเต๋อกับผมในที่อยู่เมืองการแค่นั้น2 คนที่เหลืออยู่กรุงเทพกันหมดเลยผมกับฮอนนี่รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มารู้จักการตอนประถมดุยตอนประถมแล้วก็มารู้จักเต๋อตอนก่อนช่วงประกวดเพราะว่าเต๋อเนี่ยแกอยู่จังหวัดกาญแต่ส่วนตัวพวกผมเนี่ยอยู่ท่าเรือเขาก็แนะนำเต๋อมาชวนกันมาทำวงกันด้วยความที่เจ้าของซ้อมเนี่ยเขาสนิทกับผมงานเนี่ยเขาจัดประกวดเป็นครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวน้าจะจัดประกวดบอกเอาครับเดี๋ยวประกวดเลยวันประกวดเนี่ยยังไม่มีชื่อวงกันเลยวันนั้นไปบ้านมือกองไปรวมตัวที่บ้านมือกองก็ต้องไปรับมือกองอะไรเงี้ยไอฮอนก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยชื่อวงเยซูไหมมันจะสักอยู่ตรงเนี้ยมันสักเป็นรูปไม้กางเขนแต่เป็นไม้กางเขนกับหัวซึ่งความหมายมันก็จะประมาณว่าด้านมืดของเยซูของพระเจ้าอะไรเงี้ยโอ้ตอนนั้นมึงเท่ว่ะวงเยซูมึงเท่ว่ะแต่ไม่ได้คิดอะไรไงก็ไม่เท่ว่ะอะไรเงี้ย
ก็คือสมัยนั้นผมมันมีรถเต่าอยู่คันหนึ่งใช่ไหมผมก็เนี่ยแหละเอารถเต่าเนี่ยไปรับในการขับรถมาถึงห้องซ้อมก็มาจับฉลากสรุปได้วงสุดท้ายเอาไปเล่นเงี้ยมือสั่นหมดสายเสยขาดกระจุยหมดนี่คืองานแรกเลยนี่แหละดับเลยตอนซ้อมเอาจริงๆตอนซ้อมก็แทบแบบไอ้เหี้ยดุ้ยก็แทบจะไม่อะไรเลยก็ร้องปกติมันไม่ได้อะไรอะเหมือนมันไปปล่อยของวันงานวันเดียวอะตอนซ้อมไอ้ดุ้ยก็ไม่ค่อยมาซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแต่ก็อย่างที่บอกอะเหมือนแบบไอ้ทุกคนต้องมีส่วนร่วมเว้ยวงกูคือมึงจะมาร้อง3 คนก็ได้ ซึ่งตอนนั้นอะไม่ได้คิดอะไรแค่เพื่อนแม่งต้องมาอะไรเงี้ยตอนซ้อมไปดุ้ยก็ไม่มาก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอะจะมีฮอนหลักๆไอ้ฮอนมันร้องหลักอยู่แล้วแล้วพอไปก็เหมือนแบบดูขึ้นไปถึงก็ปล่อยของอย่างเดียวเลยร้องมึงอยากเล่นอะไรมึงอยากร้องอะไรก็แล้วแต่มึงอะก็ไม่ได้อะไรอยากให้เพื่อนๆสนุกกันแค่นั้นเองอยากทำอะไรก็ฉันได้เลยตามสบาย มันก็ปล่อยหมดอย่างนั้นแหละเสียงมันแม่งดังไวฮอนนี่ก็เหมือนเวลากลับมานั่งคุยกันแล้วแบบไม่มีมาว่ากันเลยทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องสนุกสรุปแล้วพี่ได้ที่เท่าไหร่ได้ที่4ลูกรักเจ้าของห้องซ้อมแล้วได้ที่4เจ้าของซ้อมจำได้ว่าโอ้พาไปเลี้ยงแพอาหารใหญ่เลยแบบโอ้กูได้ที่4เลี้ยงฉลองขนาดนี้แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ยไปเจอกันตรงร้านบุญเลี้ยงร้านบุญเลี้ยง โอ้ยบุญเลี้ยงมันติดไปเดี๋ยวข้ามสะพานไปพอลงข้างล่างปุ๊บจอดซ้ายมือเลยอะที่จอดรถสังฆราชอะโอเคไปเลยนะโอเคแต่พี่เต๋อเขาดูเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างนี้ ใช่เต๋อมันจะนิ่งๆพูดเพราะโอ้ยเต๋อคำว่ากูมึงนี่แทบจะไม่ค่อยรู้จักปากมันนะจริงกูกับมึงนี่ไม่ค่อยได้ยินจากปากมันเลยบางทีมันจะเราเองเดียวขับไปจากนี้ประมาณไม่ถึง1 กิโลอย่างนี้แหละที่คุ้นเคยแล้วก็เล่นกันอยู่ตรงนี้หันหน้าออกตรงนี้มันจะเป็นห้องกว้างๆเป็นลานกว้างๆหน่อยหนึ่งแล้วก็หันหน้าออกมาน่าจะไม่มีใครเช่าอยู่เพราะจำได้ว่าล่าสุดอ่ะเคยเป็นร้านของเล่นเคยมีคนมาเช่าขายของเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะไม่มีละโอ้แต่มันก็ตำนานเหมือนกันนะมันก็คิดถึงเหมือนกันกรรมการนั่งหันหน้าเข้าอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็เล่นตรงนี้หันหน้าออกมาคนก็นั่งอยู่ตรงนี้ไอ้ที่จำได้นะที่พี่เห็นคลิปครั้งแรกพี่รู้สึกยังไงลบก่อนเลยลบเลยกูลบคลิปเลยกูเองกูรับไม่ได้จริงเหมือนกูแหละเหมือนกูคล้ายๆกูที่กูแม่งกูด่าคนลงเลยกูจำได้ไอ้เฟซนั้นน่ะมันชื่ออะไรไก่สักอย่างคนแรกที่เป็นคนลงคลิปนั้นนะมีคนเอามาลง YouTube ผมมันโกรธเลยว่ะตอนนั้นมันโกรธมากเลยเนี่ยแบบเชี่ยกูอายอ่ะไอ้เหี้ยตอนนั้นแม่งอายมากมึงเอาคลิปเหี้ยอะไรมาลงเนี่ยแล้วมันเหมือนมันก็ลบไปแม่งทนกระแสไม่ได้ทีนี้ใครไม่รู้มาลงอีกไอ้สันแล้วรอบนี้มาลงแบบไอ้เหี้ยลงไม่พอมันแชร์กันเต็มบ้านในเมืองเลยมีรุ่นน้องวงอื่นในเมืองการทักมาตอนตี 3บอกเฮ้ยพี่วงเยซูวงพี่วะโอ้คนดูเป็นล้านแล้วตอนนี้อะไรเงี้ยรู้ว่ามีกล้องมาบันทึกกูสมัยก่อนกล้องมันเป็นกล้องวิดีโอเล็กๆกันนะใช่ป่ะไอเราก็คิดว่าคงไม่ได้บันทึกเราอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ไอคนถ่ายชื่อก๊อฟยังจำได้เลยเป็นหลานเจ้าของซ้อมนั่นแหละเราไม่รู้ว่ามันถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปด้วยซ้ำเพราะสมัยนั้นน่ะเราไม่ได้โฟกัสกับการมีกล้องวิดีโอใครมีกล้องวิดีโอนี่คือแม่งรวยนะที่อายแม่งเขินคนดูข้างหน้าแค่นั้นเองเขาไปอ่านคอมเมนต์แม่งหาคนแม่งเขาคอมเมนต์แบบเฮ้ยก็แชร์ไปให้เพื่อนดูแบบเฮ้ยคนเข้ามาเมนต์อะไรเงี้ยกูดูกูเองกูยังขำแล้วคนที่เขาแบบไม่ใช่เนี่ยจะขำกันนั่นไหนแม้การยุติไปของเยซูมันอาจทำให้เหล่าสาวกเยซูเลียนมากมายต่างต้องเสียขวัญไม่มีเดียวนี่นะถ้ามึงคิดตั้งแต่แรกกูได้ซื้อมาแล้วแวะซื้อแล้วกูก็ไม่รู้ไงว่าจะกินเอาไหมร้านไหนดีซื้อจากข้างล่างแต่วันนั้นแม่งโคตรตื่นเต้นเลยนะมันมีกีตาร์ดุยอะสายเพี้ยนเฮียแล้วดุยแม่งแบบ acting แบบ
เพลงใจน้อยอ่ะตั้ง สรุปใครเพี้ยนวะ กูเพี้ยน กูนึกว่าตื่น กูเพี้ยนแต่มันเล่นผิดอะไรวะกูสายเพี้ยน คือมันฟีลเหมือนแบบว่า ระหว่างทางเหมือนเราอยากเติบโตเรื่องดนตรีใช่ป่ะแต่เราเห็นระหว่างทางอ่ะแบบเฮ้ยเพื่อนอันเนี้ยแหละแม่งอันนี้แม่งของเนี่ยมันต้องอย่างนี้เว้ยมันต้องมีเพื่อนแบบนี้ต้องอยู่กับคนแบบนี้เว้ยมันถึงจะแบบ ในวงมันจะอย่างเงี้ยแหละมันจะต้องมีคนเล่นละมันจะต้องมีคนจริงจังถ้าลองจากผมที่คิดว่าจะเป็นศิลปินก็เต๋อนี่แหละที่มันคิดว่าจริงจังไม่แพ้ผมเลยอะจริงจังแบบก็สุดๆเหมือนกันเต๋อมันภูมิใจกับการที่ทุกคนเรียกว่าเฮ้ยพี่เต๋อเยซูเป็นแผลไหมส่วนตัวผมเองอะผมไม่คิดว่าเป็นแผลเวลาหยิบมาคุยกับเพื่อนกี่ครั้งก็แม่งมีความสุขเพื่อนสมัยนั้นเป็นเพื่อนที่แม่งโคตรมันรักอะมันมาผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยถึงจะทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแต่มันสุดท้ายแล้วมันก็พอโตขึ้นมามันก็มีความสุขทุกครั้งที่เจอกันแล้วกลับมาคุยกันเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เป็นแผลอะไรไอ้เนี่ยไอ้ฮอนไอ้นี่การเนี่ยปากจูนี่อันนี้ผมไม่ได้ เฮ้ย ใช่เหรอ หล่ออยู่นะพี่วัยรุ่น แม่งก็อยากให้ไปเล่นดนตรีวันนี้อีกนะ อะไรพี่ ในการไง น้องข้อลมไหนที่อยากเจอเยซูเนี่ย เนี่ยข้างในห้องเองเปิดแล้วสวัสดีคณะกรรมการนั่งกันนานเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมฮอนปัจจุบันก็เนี่ยครับคัสตอมรถแล้วก็รับเหมาทั่วไปอะครับ แต่เกี่ยวกับตกแต่ง ครับสวัสดีครับผมการมือกลองเยซูนะครับตอนนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับพวกงานระบบห้องครัวงานระบบสแตนเลสงานระบบร้านอาหารในห้างต่างๆครับผมก็ยังมีจอยงานกับทางนักร้องนำวงอยู่ครับหลายๆงาน ช่วงนั้นเรียกว่าอยู่ด้วยกันแล้วสนุก แล้วมันมีกิจกรรมคือซ้อมดนตรีแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้เก่งอะไรไม่ได้แบบแต่มันสนุกตรงที่แบบเจอกันไว้ห้องซ้อมก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็นั่งกินหน้าร้านรุ่นน้องเพื่อนมามันสนุก ถ้าถามว่าบ้าไหมครับก็ใช้คำวันนี้ก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเรียกว่าถ้าเกิดมีโอกาสหรือจังหวะก็เลือกดนตรีเลือกไปเล่นดนตรีไม่รู้นะอะไรทำให้เรารู้สึกว่าพวกเราก็เล่นดีนะ รุ่นน้องทั้งศิลป์จะเป็นสายดนตรีกันเยอะทักมาแล้วพี่แม่งเอาอีกแล้วว่ะพี่แม่งดังแล้วว่ะแล้วก็มีพวกแคปมาให้ที่ทำเสื้อวงเยซูแต่แล้วพวกเราไม่ได้ทำนะไม่รู้เพจไหนทำพี่มาอีกแล้วเสื้อพี่มาอีกแล้วก็มีลูกค้ารถผมอะไรประมาณเนี้ยฮอนถามจริงฮอนเป็นอะไรกับวงเยซูผมร้องนำพี่จำไม่ได้เลย มึงร้องนำไม่เป็นไรเขารอนักร้องแซงอยู่เนี่ย แต่จริงๆมันจะไม่มีนะวันนั้นจะไม่มีไอ้ดุยนะเราก็ให้มันไปเล่นด้วยกันเพราะว่าเพื่อนกัน ไม่ต้องก็เพราะดุยนี่แหละทำให้เรามีวันนี้ ต้องยอมรับว่าดุยทำให้เรามีวันนี้นะคือตอนแรกที่พอเยซูมันเริ่มดังเพื่อนรู้ส่งคลิปมาเรารู้แล้วว่ามันเคยมีคลิปนี้ใน YouTube แต่พอมันเริ่มดังเพื่อนส่งมาเฮ้ยไอ้การดังเว้ยคนแม่งตามคนแม่งเราก็อ่านพอเราอ่านแล้วแบบกูจะโกรธหรือกูจะหัวเราะก่อนดีวะตัวผมเองนะแรกๆก็คือก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอะมันอยู่หลังๆแล้วมือกลองไม่มีใครรู้จักแล้วก็ไม่ได้มีใครทักว่าผมเยซูเพื่อนๆก็เป็นกันไปไม่ได้อยากให้ใครรู้ว่าเราเป็นเยซูหนึ่งก็คือทั้งสังคมทั้งลูกเราอายหมดเลยนะตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าแบบทำอะไรลงไปแต่ว่าที่บ้านกับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็บอกว่ามันก็เด็กๆละป้าหนูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าอดีตทำให้เรามีปัจจุบันแล้วกันครับดุยก็ค่อนข้างจะปิดโลกตัวเองนิดนึงไม่ค่อยยุ่งจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ค่อยอยากจะมาคุยอะไรพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้เยอะๆอะไรเงี้ยแต่ดุยมันจะค่อนข้างอินดี้นิดนึงจะติดๆหน่อยมันมีแต่คนอยากรู้จักเรามีแต่คนอยากรู้จักไอ้ดุยแล้วทุกวันนี้เป็นยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยก็จะเจอฟีดแบ็กดีนะเมื่อไหร่จะกลับมารวมตัวกันเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นดนตรีอะไรเงี้ย
แบบไปนี่เลยมั้ยต้องเดินเข้ามาเลยวะของแท้แต่มันจะทีบเอานะสวัสดีครับผมโธ่เฮ้ยว่าไงเพื่อนสวัสดีโย่เพื่อนเยี่ยมไปเลย มีความมี เฮ้ยโอ้โห เต๋อไม่ได้เจอนานนะ เฮ้ยมึงไม่เจอนานแค่นี้เหรอถ้าไทยนี่เหรอ เต๋อไม่ได้เจอนาน มีความไม่เนียน สักเนี่ยอันนี้คือโลโก้วงที่เป็นม้าเข่งกำหัว เอาจริงๆนะตอนนั้นอะกว่าจะได้ขึ้นอะเมา แต่ละวงคือเล่นกันแบบเฮ้ยแม่งดีกันหมดเลยว่ะเอากูเอาเละไปเลยแล้วกันก็เมาเลยแล้วว่ามันนานกว่าจะได้เล่นนานแม่งเลยเมื่อไรจะถึงวะก็เลยแบบนั่งกันนานเลยนะประมาณนั้น เรามองกลับไปตรงนั้นว่ามันไม่ได้ดี แต่ว่ามันมีความสุข ถ้าย้อนความรู้สึกไปตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นแบบว่าเป็นโอกาสนะที่เราได้เจอเพื่อนประมาณนี้ได้เล่นกันประมาณนี้ผมไม่รู้นะคนอื่นจะมองยังไง แต่ในมุมผมคือ ความรู้สึกนี้คนอื่นก็ไม่เคยได้ผ่าน ไม่รู้แต่มันเหมือนมันเล่นกับเพื่อนก็สนุกด้วย แล้วแบบลุยด้วยกันมากับเพื่อนแล้วถึงขนาดขายทองไปซื้อกองอ่ะก็ทำมาแล้วเนี่ย เรื่องขายทองไปซื้อกอง กูก็คุยกันว่าไอ้เหี้ยเราต้องมีของ คือวันนั้นนะคือแม่งเด็กพวกเด็กๆความฝันอะรวมตังค์กันแล้วไปหลังกระทรวงอะจากต่างจังหวัดขึ้นกรุงเทพก็หลงนะหล ขั ง บรถ บ้าง กัน อะไร มาเอ บ้าง งครั้งแรกอะขับรถกันมาเองใบขับขี่ก็ไม่มี นั่งหลังกระบะ เจ้าของร้านไม่อยากได้เงิน อยากได้รถที่เราขับไปวันนั้นพวกเราขับรถเก่าไอ้หมอฤทธิ์ของไอโออะเฮียเขาบอกว่าเอาอย่างงี้ไอ้น้องถ้าไม่มีตังค์นะพี่เอารถแล้วพี่เอารถแล้วก็มึงก็เลือกเลยมึงเอาเบสอีกตัวก็ได้ ผมจำภาพวันนั้นได้เลย ผมว่าหลายๆครั้งที่เดือดร้อนฮอนก็มาช่วยผมโอก็มาช่วยกันผมเคยช่วยโอช่วยผมไม่มีกินหรือบางทีต้องเข้าบ้านทะเลาะกับพ่อเข้าบ้านไม่ได้ไปนอนบ้านโออะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเจอประมาณนี้ครับว่าไอ้ความเป็นเพื่อนมันหลายพาร์ทมันทำให้เพื่อนเป็นเพื่อนในมุมผมนะไม่ใช่แค่ด้านดนตรีแต่ด้านดนตรีมันทำให้เราเหมือนสามัคคีมากขึ้นดีกว่า เราคิดแค่ว่าตอนนั้นเราสนุกอะแล้วเราไม่เห็นภาพตอนนั้นอีกมันก็กลายเป็นว่าผมก็คิดถึงในวันเก่าๆที่ผมสนุกกับเพื่อนได้อยู่กับเพื่อนแล้วเราได้เห็นย้อนกลับไปให้ลูกดูรู้บอกว่าทำไมป้าผอมจังทำไมป้าทาเล็บดำทำไมป้าทาปากดำมันก็กลายเป็นว่าอ๋อตอนนั้นป้าก็เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็ต้องมาบอกเขาว่ายังไง กูไม่อายใครเท่ากับลูกกูเลยนะเมื่อกี้ก่อนจมลูกไปสอบเสร็จป๊ามือกลองเยซูไปสัมภาษณ์ยัง ผมแบบว่า น้อยคุยไป ไปกิน น้อยคุยเป็นการเป็นงานไม่ดีคุย พี่โอผมเจอคลิปพวกพี่ตอนนั้นผมมีกำลังใจอย่างน้อยพวกพี่ก็ไม่ยอมแพ้ ไม่แต่กูยอมแพ้ตั้งแต่วงแรกแล้วนะ ที่แม่งขึ้นนะเอาจริงนะวงนี้คือสุดยอดของตำนานวงล็อก พวกเขากำเนิดมาเพื่อทำลายวงการเพลงล็อก ชื่อของพวกเขาคือวงเยซู ก็ขอบคุณแล้วกัน อันนี้กูว่ามันประชดนะ ไม่ก็ไม่เป็นเราจะมองกันไม่ได้ดิ สุดยอดครับ แปลงเพลงได้ต่างจากออริจินอลเป็นสไตล์ของตัวเองสุด กูตั้งใจให้เหมือนแหละไอ้เหี้ยมันได้แค่นี้กูไม่ได้แปลงเลย ๆ จนไม่รู้เบยว่าต้นฉบับเป็นแบบไหน ขอยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วกลางไอ้เหี้ยกูนึกตก และแล้วครับเรื่องราวการรวมตัวของเพื่อนรักแห่งวงเยซูก็จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าแฟนเพลงทุกท่านเนี่ยคงจะหายคิดถึงกันแล้วใช่ไหมล่ะครับถึงแม้ว่าพี่ดุยของเราจะไม่ได้มาในคลิปนี้แต่พี่ดุยสุดยอดคอรัสก็ได้ฝากคลิปนี้ไว้เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นหน้าเห็นตาและคลายความคิดถึงกันครับ พวกเราจะทำเพลงกันเนี่ยไม่อยากมาร้องนะ ไม่ว่ะในวงกูนะโอคือแบบตอนนั้นคือมันก็คือแบบว่าเป็นความทรงจำดีๆของพวกเราแล้วครั้งหนึ่งเด็กยุคนั้นไอ้สัตว์ได้เท่าเราแม่งก็โอเคแล้วนะเว้ยณตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำเต็มที่ของเราแล้วคือมันได้แค่นั้น อยากให้เยซูเป็นเหมือนเคสสตาร์ดี้อะครับเราโฟกัสว่ามันจะดีหรือไม่ดีบางทีไม่ได้ท
แต่ถ้าเราทำไปแล้วครับความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันคือความสุขมากๆเลยได้รู้จักเพื่อนได้รู้จักได้เจอกันได้นึกถึงภาพวันที่มีรถก็ไปรถมีรถเมย์ก็นั่งรถเมย์รถเก่งตอนนั้นมันขวดตอนนั้นน่ะก็ต้องไปก็คืออยากให้เขาดูว่าไม่ว่าถูกหรือผิดหรือว่ามันจะดีหรือไม่ดีอย่าเพิ่งคิดไปเยอะขอแค่ให้ทำไปก่อนแล้วเวลาคุณผ่านช่วงเวลานั้นของชีวิตมาแล้วมันย้อนกลับไปไม่ได้มันก็อยากให้เยซูเป็นเหมือนแรงจูงใจนำทางเด็กๆไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงไม่มีคำว่าสูงว่าได้ใจถึงจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไปลงแล้วคงไม่เข้าสิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันหยุด หากคุณยังไม่เคยมีแผ่นต้องคำสาปพร้อมลายเซ็น CD คลิป Exclusive วงเยซู ให้คุณได้ลองสัมผัสพลังด้านมืด ผ่านคณะทูตตัวแทนแห่งพระผู้เป็นเจ้า แผ่นเดียวในโลก พร้อมโปสการ์ดภาพประวัติศาสตร์แห่งวงการดนตรี ประมูลกันได้แล้ววันนี้ที่เพจเอเลียน 12-14 พฤศจิกายน 2568 นี้ ใส่ราคาเข้ามาเลย ผมก็อยากจะรู้ว่าศรัทธาของพวกคุณ มันจะมีสักเท่าไหร่กันวะ รายได้จากการประมูลไม่หักค่าใช้จ่ายนำส่งศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงา